หมด3ใบแล้ว3ใบ4ใบแล้วนะครับแต่ว่าม้าเนี่ยมันยังไม่ใช่อย่างที่เราต้องการนะครับฉะนั้นพี่น้องที่ดูคลิปนี้นะครับอย่าคิดว่าข้อสูตรไม่สำคัญนะผมบอกเลยที่ว่ากลัวจะได้มาแต่ละสูตรเนี่ยพวกผมลองกันจะเป็นจะตายนะกลัวจะได้มาแต่ละสูตรก็ดูเนี่ยแหมไม่กองเต็มเลยไหมเนี่ยนะครับผมฝากคลิปนี้นะครับเอาให้ FC ที่ดูกันว่าอุปกรณ์ที่มาใส่เข้าไปในรถนะครับมันสำคัญนะครับไอ้ที่จะถืออยู่ในมือเนี่ยไอ้เนี่ยครับตัวตาเลยบอกให้นะครับถ้ามันไม่ใช่ม้าถ้ามีมาอย่างตอนนี้ได้อยู่ที่ 13.9 หรือว่า14อยู่เลยอ่ะเราต้องได้มากกว่านี้ดิเนี่ยเราต้องไล่ต่อนะครับตอนนี้ยังมาเห็นไหมมันตกอ่ะรัน7รอบเหลือ 13.9 ครับดูเดี๋ยวทำการจูนเพิ่มครับตอนนี้นะครับ KLX230R นะครับของตั้มพราม2ที่ส่งขึ้นมาให้ทางเรานะครับจัดการให้อีก1คันนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในสเตปของ TKD เที่ยวป่าเล่นๆนะครับก็ทำแรงม้านะครับไว้อยู่ที่ทั้งหมด 17.9 นะครับก็ตีๆไปเกือบ18ตัวนี่ครับมาตรฐานเลยเห็นไหม17กว่าตัวนะครับดูกราฟนะครับสวยงามลากกันยาวๆมาเลยนะครับสวยไหมกราฟยังกระลุงนี่สวยนะก็ทำการฝากผลงานไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่มีใจนะครับม้าขึ้นมาแต่ 5,000 ใช้งานยาวๆมาจนถึง 9,500 อ่าฮะเราตัดที่ 10,000 ยาวๆเลยเนาะเออเนี่ยช่วงย่านใช้คุณจะกลุ่มคันเลขที่ 5,500 6,000 7,000 8,000 9,000 มาหมดเลยคันเลขอยู่ในมือใช่มาเหมือนเส้นรอยตาระหว่างแรงบิดกับแรงม้าคือช่วงนี้จะไม่หย่อนคุณจะคดีที่ไหนก็ได้ครับตรงนั้นนะครับได้หมดได้หมดคุณจะมาในย่านเนี่ยในย่านเนี่ยคุณจะกระดิกตรงไหนมันมาหมดครับโอเคนะครับก็เป็นแอร์แกรมนะครับของรถ 230R ตั้มพราม2นะครับถ่ายเก็บไว้เป็นเรื่องของพี่นะอันนี้นะครับคือข้อมูลรถของพี่นะครับตั้มพราม2 KLX230R ครับจาก TKDเอ็นดูโร่ไทยแลนด์ครับผมต้อมกะลาชัยดำฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะครับสำหรับพี่น้องที่ชอบงานแบบนี้ก็ติดตามผมนะครับอยากได้แบบนี้ก็โทรเข้ามาแล้วกันนะครับแล้วเราจะรับทำให้โอเคครับผมไปส่งงานนะครับรถของตั้มพราม2นะครับI'm a lot more.
คุณดูผมนี่คุณดูผมนี่คุณดูนี่โอ้คุณวงนี่นะคุณดูหน้าคุณดูหน้าผมนี่คุณดูแต่นะครับแต่เราสบายใจแล้วผมคืนนี้ผมจะนอนหลับสบายใจว่ารถของตั้มพลาน2มันสามารถบิดได้แบบนี้เพราะวันนี้ข้าวเที่ยงกินไม่ลงครับเกิดข้อพิพาทเล็กน้อยทางเทคนิคจนเราทำการแก้ไขแล้วรู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรแม่เจ้าครับอ่ะโอเคฝากไว้1คันนะครับช่วงของพวกผม PKD Enduro Thailand อยากได้รถแบบนี้ติดต่อเข้ามารับรองความมันครับ